ชมดวงอาทิตย์ขึ้นที่น้ำตกแควน้อยนะครับน้ำตกไซโยกน้อยน้ำตกไซโยกใหญ่น้ำตกจังหวัดกาญจนบุรีครับดูแล้วมีความสุขที่นี่นะครับน้ำตกไซโยกใหญ่กับลำธารกับสายน้ำนะครับดูแลสดชื่นตาเช้านะครับ นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับเป็นสายน้ำตกเส้นเล็กๆลงมาเป็นเหมือนม่านน้ำตกนะครับเป็นเหมือนม่านน้ำนะครับคือน้ำครับที่ไซโยกน้อย
ครั้งหนึง